เอาไม่หยอกนะครับพวกเราไม่หยอกมายืนยืนไม่ได้เลยครับตะก้านะครับสำหรับพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับที่มาในวันนี้นะครับหลังจากมอบจากทางประชาชนของมุกดาหารเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับก็ได้รับการประสานมาจากทีมงานของท่านอดีตสสนะครับอนุรักษ์ก้องปณิธานนท์นะครับอีกสักครู่เลยครับทีมงานยืนปุ๊บเนี่ยเดินออกบนซ้ายรับแล้วกลับมานั่งออกทางเดียวครับจะได้ไม่หลงอย่ามาแทรกขออนุญาตท้ายฝาหันนะครับฝาหันเดินเข้ามาเลยครับแถวนี้ออกมาเลยครับลูกนี้ฝั่งนี้ลูกเลยครับลูกเลยครับลูกแล้วก็เดินไปที่คนแม่ตรงนู้นนะครับสารวัตรตรงเย็นเลยนะครับคนแม่ใหญ่พาไปใหญ่พาไปเลยครับเร็วนะครับครับวันนี้มอบของให้สิ่งของกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมของตำบลหนองเย็นคนมาเบิดตำบลโดยนายอำเภอเมืองมุกดาหารกับนายกนกศรีวิชัยนั่นมอบกันตำรวจตู้ผู้นาสุกลมยันในตรงครับยันในตรงยันในตรง